สวัสดีครับพี่น้องชาว Tech Adopt ทุกคนนะครับเจอกับผมพัฒนันท์ ศิลป์ไพบูลย์ในช่อง Tech Adopt ในวันนี้วันที่19เดือนพฤษภาคม2565ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับพวกเราชาวไทยทุกคนด้วยนะครับที่เราได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกรัฐมนตรีนะในปีนี้วันที่14พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีคนออกไปใช้สิทธิ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับบอกเลยว่าคนไทยตอนนี้ตื่นตัวมากนะครับซึ่งผมเองก็ตื่นตัวด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็การเมืองกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีในฝ่ายประชาธิปไตยนั่นคือสุดยอดมากนะครับก็ยินดีกับพวกเราทุกคนด้วยครับนะขอจบไปที่เท่านี้นะเรื่องนี้นะแต่ว่าหัวข้อที่จะคุยในวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องห้อง Data Center หรือห้องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยโดยทั่วไปมันเป็นยังไงนะครับมันมีอะไรบ้างนะและที่สำคัญก็คือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในห้อง Data Center ที่น่าปวดหัวมันมีเรื่องอะไรต่างๆแล้วเราจะต้องทำยังไงที่จะจัดการมันเป็นไงครับหัวข้อนี้น่าสนุกไหมที่ต้องเอามาคุยให้ฟังเพราะว่าน้องๆ IT หรือคน IT นะครับหลายๆคนอาจจะรับข้อมูลใหม่ๆว่าเฮ้ยยุคนี้นะมันเป็นยุคคลาวด์ใช่ไหมอะไรก็ตามเราซื้อคลาวด์ได้แล้วองค์กรต่างๆเขายังใช้อยู่หรือเปล่าไอ้ห้อง Data Center เนี่ยคำตอบก็คือไอ้นั่นมันเป็นความรู้สึกอย่างหนึ่งของคนใดคนหนึ่งเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงในธุรกิจต่างๆณปัจจุบันมีห้อง Data Center หรือห้องเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเราทำงาน IT สาย Engineer สาย System Engineer สาย Network Engineer สายอะไรก็ตามนะครับแต่บอกได้เลยว่าความรู้อย่างหนึ่งที่เราจะต้องมีในฐานะที่เราทำงานคน IT นะครับเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วผมเองเนี่ยเราก็ยังง่วนๆอยู่กับเซิร์ฟเวอร์กับ Windows Server กับ System กับ Virtualization กับ Network กับอะไรต่างๆนะครับง่วนๆอยู่กับเรื่องพวกนั้นมันก็เป็นงานอีกด้านหนึ่งที่เราต้องทำกันก็เยอะแยะอยู่แล้วแต่แน่นอนว่าความรู้ที่เราจะต้องขยายตัวเองมากขึ้นนั่นคืออย่าลืมนะว่าอุปกรณ์เหล่านั้นมันอยู่ที่ห้อง Data Center อุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยมาอยู่ในห้อง Data Center เพราะงั้นเนี่ยในห้อง Data Center มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างเราจำเป็นจะต้องรู้และเข้าใจนะถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจนั้นก็ยังหมายความว่าเราเองก็ยังถ้ามองในแง่บวกก็คือเรายังมีโอกาสในการพัฒนาตัวเองอีกเยอะนะครับก็คือให้เรามีโอกาสที่จะเรียนรู้อีกเยอะนั่นหมายความว่าดีแล้วฮะเราต้องรู้เรื่องพวกนี้นะครับผมถึงเอาความรู้ตรงนี้มาคุยให้ฟังนะครับถ้าพวกเราพร้อมแล้วก็เดี๋ยวลุยกันเลยไหมครับและก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับอยากจะให้พวกเราที่เข้ามาดูคลิปช่อง Tech Adopt นะครับใครเข้ามาแล้วรับฟังความรู้ที่ได้จากช่องเราแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ฝากพวกเราช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับหรือพวกเราสามารถกดจอยนะครับกดจอยเพื่อเป็นสมาชิกอุดหนุนสนับสนุนช่อง Tech Adopt ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะทำให้พวกเราในร่วมอุดมการณ์เดียวกันนะในการที่จะเอาความรู้ที่เรามีนี่แหละนะครับที่มีประสบการณ์ใช้งานได้จริงเอามาแนะนำพวกเรารวมทั้งคนที่เป็นสมาชิกเองเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามีการถามคำถามหรือมีการคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยทางช่องเราจะเห็นนะครับซึ่งเราก็จะได้ดูแลท่านเหล่านั้นนะครับแน่นอนว่าก็การรีสปอนส์ก็จะแตกต่างกันนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่าช่อง Tech Adopt เองไม่ใช่ช่องที่จะเอาที่เมื่อมีFC ได้ถามนะครับเราคงไม่ได้แนะนำวิธี troubleshooting ให้นะครับแต่จะไกด์ไลน์ว่าน่าจะแก้ไขปัญหาในทางที่ให้คำแนะนำแล้วกันไม่ใช่บอกว่าจะแก้ไขปัญหาให้คำแนะนำว่าคุณควรจะทำอย่างไรต่อไปนะครับเหตุผลที่เราทำเช่นนั้นแล้วเราไม่ได้ไปบอกวิธีอันที่หนึ่งเลยการ troubleshooting เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นเรื่องที่แล้วแต่สถานการณ์นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจัดการได้เองเราก็จัดการไปแต่ถ้าจัดการไม่ได้ก็ควรจะหา professional service หรือจ้างผู้ที่เขามีความเชี่ยวชาญมาให้บริการจะดีกว่านะครับแต่ผมเองเนี่ยกับทีมเนี่ยในฐานะที่มีคำถามเข้ามาเราก็จะทำการแนะนำไกด์ไลน์ไปให้ว่าคุณควรจะทำอะไรอย่างไรนะครับโอเคเนาะทีนี้เรามาเข้าสู่หัวข้อที่จะคุยกันเลยนะครับปัญหาในห้อง Data Center อย่างหนึ่งเลยนะครับอันแรกที่เจอกันเยอะมากๆก็คือเนี่ยอุปกรณ์เซิร์ฟเวอร์ Network Storage ทั้งหลายทั้งปวงทุกอุปกรณ์นะครับในห้อง Data Center เนี่ยหลายๆห้องหลายๆที่เจอตรวจสอบคือ
แม้กระทั่งระบบที่มันให้บริการระบบสำคัญในธุรกิจของเราเนี่ย expire warranty expire ไม่มีประกันแล้วปกติเวลาเราซื้อเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับซื้อ storage นะครับเซิร์ฟเวอร์ที่ทำงานอยู่ในห้อง data center เนี่ยมัน default ปัจจุบันเนี่ยซื้อแบรนด์ไหนก็ตามมันจะเป็นการรับประกันแบบ 24x7x4 4 hour response ใช่ไหมพวกเราจะเจอคำนี้ใช่ไหมปกติก็3 ปี4 ปี 5 ปีได้ไหมตั้งแต่ครั้งแรกที่จะซื้อสามารถทำได้นะครับเราซื้ออุปกรณ์มาซื้อเซิร์ฟเวอร์ซื้อ storage มานะครับเราคัสตอมไมซ์กับเวนเดอร์กับพาร์ทเนอร์ที่ดีลกันได้เลยว่าผมอยากได้ประกัน5 ปีตั้งแต่ครั้งแรกนะครับสามารถทำได้นะครับจะเป็น3 ปีก็ไม่ได้มีปัญหานะครับแต่สิ่งที่เราเจอก็คือในห้อง Data Center ไม่ได้มีการต่ออุปกรณ์พวกนี้ไม่ได้มีการต่อวารันตีอุปกรณ์พวกนี้พอเป็นเช่นนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับระบบของคุณในกรณีที่ฮาร์ดแวร์มันเกิดพังนอกจากอุปกรณ์ที่เป็นพวกเซิร์ฟเวอร์พวกนี้นะครับที่ในห้อง Data Center มักจะเจอว่า expire ก็คือพวก Network ก็มีนะอุปกรณ์ Network นะครับอุปกรณ์ Network และอุปกรณ์อื่นๆนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราวางแผนซื้อพวกเซิร์ฟเวอร์ซื้อ Storage ซื้อ Network นะครับหรือแม้กระทั่งพวกเราซื้อ NAS Storage มาใช้นะครับก็จะต้องเช็คทำไมถึงต้องบอกให้เช็คเหตุผลเพราะว่าเมื่อเราใช้ระบบไปนะครับแน่นอนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันมีโอกาสที่จะเสียจะพังอยู่แล้วนะครับถ้าสมมติว่ามันเกิดเสียหายนะครับอย่างเช่นคุณทำเรทไว้นะครับแล้วเรทคอนโทรลเลอร์เสียอย่างนี้ก็มีผลเลยนะครับกับระบบโปรดักชันนะครับหรือฮาร์ดดิสก์เสียนะครับถ้าทำเรทไว้ก็ยังดีแล้วก็เอาอะไรมาเปลี่ยนเคลมได้ใช่ไหมครับถ้าเราไม่มีประกันทำไงก็ต้องไปซื้อสแปร์พาร์ทใช้เวลากว่าจะโหลดสแปร์พาร์ทมาได้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันอาจจะ7 วัน15 วันหรือเดือนนะครับระหว่างนี้7 วัน5 วันเนี่ยคำถามคือมีความเสี่ยงไหมที่อีกลูกหนึ่งมันจะเสียนะครับผมบอกเลยว่ามีความเสี่ยงและเกิดขึ้นกับสถานการณ์จริงเลยนะครับซึ่งก็อันนั้นก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเว้นแต่ว่าคุณมีระบบแบ็กอัพเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสาระสำคัญในห้อง Data Center ก็คือคุณจะต้องเช็คนิดนึงครับว่าในห้อง Data Center ของเราเนี่ยอุปกรณ์สำคัญที่มันรันงานในธุรกิจเราอะไรบ้างที่จำเป็นที่มันมีการหมดการรับประกันและมีการรับประกันอยู่การหมดรับประกันเราจะได้เช็คต่อว่าโอเคอุปกรณ์เหล่านี้หมดแล้วต่อการรับประกันได้ไหมปกติเซิร์ฟเวอร์เนี่ยต่อได้อยู่แล้วนะครับแล้วแต่แบรนด์นะครับแล้วแต่แบรนด์ซึ่งผมเองเนี่ยมีประสบการณ์เรื่องพวกนี้ก็เพราะว่าเราเองเนี่ยได้ตรวจสอบระบบของลูกค้าของเราที่เราดูแลอยู่นะครับเพราะระบบพวกนี้สำคัญไม่ใช่ว่าหมด3 ปีเขาต้องซื้อใหม่ใช่ไหมครับไม่ใช่นะหมดแล้วนะครับก่อนหมดเช็คโอเคต่อประกันให้กับเซิร์ฟเวอร์ให้กับ storage ให้กับ network หรือให้กับ firewall นะพวกอุปกรณ์ firewall เนี่ยจริงๆมันต้องต่อทุกๆปีอยู่แล้วยกเว้นคุณนะครับตอนแรกคุณอาจจะซื้อ bundle security 1 ปี 3 ปีก็แล้วแต่หมดแล้วคุณต้องวางแผนต่อใช่ไหมครับรวมทั้งอื่นๆด้วยนะในห้อง Data Center เนี่ยมันไม่ใช่แค่มีฮาร์ดแวร์พวกซอฟต์แวร์แอนตี้ไวรัสซอฟต์แวร์อะไรพวกนี้คุณจะต้องทำการที่จะวางแผน budgeting เพื่อต่อนะครับการต่อมันจะทำให้เราเองเนี่ยละได้ใช้ของอย่างยาวไม่ต้องซื้อใหม่นะครับโดยมากพวกเซิร์ฟเวอร์พวกนี้ที่ซื้อมาแรกๆนะครับนะเราก็จะต้องซื้อเผื่ออยู่แล้วว่าอย่างเช่นอัปเกรดแรมเพิ่มได้ใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มได้อะไรพวกนี้นะครับเพิ่ม CPU ไม่ค่อยเพิ่มกันนะปกติต้องคิดให้ดีก่อนนะการอัปเกรด CPU ไม่ได้ทำง่ายๆนะเดี๋ยวซื้อไป1 ปีแล้วมาอัปเกรด CPU เนี่ยไม่แนะนำเลยเพราะงั้นเนี่ยตอนดีไซน์ต้องเช็คให้ดีต้องดูดีๆเรื่อง workload ของตัวเองนะโอเคไหมครับนะอันนี้ warranty expire อย่าชะล่าใจนะครับหลายองค์กรเนี่ยชะล่าใจนะมันก็เกิดดราม่าขึ้นมานั่นแหละนะไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับนะเรื่องพวกนี้โอเคต่ออะไรอีกล่ะเนี่ยฮะอันนี้ก็ warranty expire เหมือนกันพอเช็คหลายที่นะครับอันนี้รูปหน้างานจริงนะรูปหน้างานจริงๆที่เกิดขึ้นนะ
นะครับว่า warranty expire ตรงนั้นตรงนี้อันนี้คือที่เคยเข้าไปเช็คนะ warranty expire เยอะมากอันต่อมานะครับแต่พอเรื่อง warranty expire ในห้อง data center สำหรับอุปกรณ์รวมทั้งเครื่องสำรองไฟฟ้าด้วยนะเครื่องสำรองไฟฟ้านะก็ต้องต่อ MA และก็อย่างเช่นถ้าต่อ MA นะครับควรจะเปลี่ยนเรื่องพวกแบตเตอรี่ด้วยแบตเตอรี่ของเครื่องสำรองไฟฟ้าปกติมันอาจจะอยู่ได้สัก3 ปี 4 ปีปีที่3ปีที่4ปีที่5เริ่มนะครับเคยสำรองไฟได้นานเป็นหลายชั่วโมงก็เหลือแค่ไม่กี่นาทีก็คุณก็ต้องเช็คนะครับอันนี้คลาสสิกเคสเลยสายแลนนะสายแลนสายไฟเบอร์และสายทุกชนิดเนี่ยทุกสายอ่ะมันพันกันไปหมดเลยเป็นสปาเกตตี้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่ผมเคยเอาภาพมาให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้หน้าตู้เห็นไหมนะครับไอเนี่ยรูปนี้เนี่ยมันมีลาเบลก็จริงนะแต่บางเส้นเนี่ยมันไม่มีลาเบลเลยนะเห็นไหมแล้วก็อยู่อย่างนี้ใครจะไปกล้าแตะนี่ครับแบบนี้ดีไหมปัญหาของทุกที่เป็นแบบนี้เลยผมบอกให้นะครับบางที่นี่มีเลดฟอร์สายที่อยู่ใต้เลดฟอร์นี่ก็มหึมาเหมือนกันจริงๆเลดฟอร์เนี่ยเขายกระดับขึ้นมาข้างล่างเพื่อที่จะให้มันนะครับมีช่องจัดสายนั่นนู่นนี่นั่นแหละแต่ปัจจุบันก็ไม่ได้รับความนิยมแล้วนะไอ้แบบเลดฟอร์เนี่ยนะครับแต่ก็มีการใช้ในกรณีเอาไว้กระจายน้ำหนักในห้อง Data Center นะครับการที่มันมีสายพันกันอย่างนี้นะครับแล้วปล่อยเป็นเวลาเนิ่นนานเข้าไปนี่บอกเลยนะฮะอันตรายนะครับคุณไปแตะสายเส้นหนึ่งมันอาจจะกระทบอีกเส้นหนึ่งและกระทบอีกเส้นหนึ่งได้เลยนะบอกเลยนะอย่างนี้ถามว่าผมเองกล้าแตะไหมนะจะแตะก็ต่อเมื่อนะได้ตกลงกันแล้วล่ะว่าจะทำงานตรงนี้แล้วได้วางแผนแล้วว่าจะต้องมาจัดการไอ้ตู้นี้โอเคไหมครับเนี่ยต้องจัดการตู้นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะมานั่งจัดการเลยหรือไปแตะไอ้พวกสายตรงนี้สิ่งที่ผมจะทำคืออะไรไปแกะระบบมาก่อนว่าระบบข้างในเนี่ยที่มันมีทั้งเซิร์ฟเวอร์ทั้งเน็ตเวิร์กทั้งสตอเรจทั้งเน็ตทั้งอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในตู้ Data Center ในตู้แหลกไม่ใช่ตู้ Data Center ตู้แหลกนั่นนะมันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงอะไรกันบ้างเชิง System Diagram ต้องทำออกมาก่อนให้รู้ว่าโอเคเซิร์ฟเวอร์เครื่องที่1เครื่องที่2มันต่อสตอเรจมันต่อแซนมันต่อเน็ตเวิร์กไปสวิตตัวนี้เข้าใจปะนะครับและควรจะรู้ข้างในด้วยว่าเส้นสายเน็ตเวิร์กที่มันต่อจิ้มไปนะมันไปจิ้มบนสวิตพอร์ตไหนนะครับถ้าเน็ตเวิร์กก็ต้องไล่ขนาดนั้นและไอ้พอร์ตนั้นเนี่ยข้างในมันทำการ configuration network อะไรบ้างมีการ config access VLAN อะไรบ้างพอร์ตนั้นนะครับหรือมีการทำทรังอะไรต่างๆหรือเปล่าพวกนี้นะครับข้างในนั่นมี VLAN อะไรบ้างค่า config อะไรบ้างนะครับพอมันวิ่งมาเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมมันก็ต้องมีพวกเนี่ยแหละ bundle VLAN ต่างๆวิ่งเข้ามาไหมหรือยังไงก็ต้องรู้ถึงขนาดนั้นแหละนะอันนี้วุ่นวายมากเพราะงั้นพอวุ่นวายคำถามคือวุ่นวายในเจเนอเรชันที่เราโทษทีวุ่นวายในเจเนอเรชันเราถ้าเราไม่ทำอะไรมันในอนาคตมันก็ยิ่งวุ่นวายเพราะฉะนั้นห้อง Data Center เนี่ยเกือบทุกที่ที่ผมไปเจอนะ180%มีสภาพแบบนี้นะไม่สภาพแบบนี้ก็สภาพอย่างนี้นี่คือ real world เลยความเป็นจริงเนี่ยนะครับพันกันไปหมดไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนนะห้อง Data Center หลายๆที่เป็นอย่างนี้ห้อง Data Center ห้องเซิร์ฟเวอร์ของพวกเราที่ดูที่อยู่เนี่ยเป็นแบบนี้ไหมปวดหัวไหมครับนะเนี่ยนะครับปัญหาหนึ่งในห้อง Data Center คือ UPS หรือเครื่องสำรองไฟฟ้าสำรองไฟได้ไม่นานนะปัญหาคือการใช้เครื่องเนี่ยอันนี้อย่างตัวอย่างนี้คือรูปเครื่องสำรองไฟฟ้านะให้บริการทั้งตู้เนี่ยเวลาเราพูดถึงเรื่องสำรองไฟฟ้าเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องคิดก่อนแน่นอนว่าไอ้เครื่องสำรองไฟฟ้าเนี่ยมันกี่ VA กี่วัตต์กี่ VA และกี่วัตต์และไอ้พวกเนี้ยรวมๆกันมันใช้กี่วัตต์นะครับมันใช้กี่วัตต์มันน้อยกว่าไอ้นี่อยู่ใช่ไหมนะครับมันน้อยกว่าวัตต์ของเครื่องสำรองไฟใช่ไหมอันนี้กำลังพูดถึงเรื่องpower load ที่ UPS จะรองรับได้เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันจะต้องไม่เกิน
นะครับจากที่ดูเนี่ยมันไม่เกินหรอกอย่างตัวอย่างข้างล่างเขาใช้ UPS สักประมาณ 6,000 สัก 5,000-6,000 VA ถ้าจำไม่ผิดนะวัตต์มันก็เหลือหรือไม่ก็ 3,000 VA รู้สึกว่าตัวนี้มัน 6,000 VA นะครับ 6,000 VA ประมาณ 5,000 กว่าวัตต์นะครับจำไม่ได้ 100% นะอันเนี้ยไม่มีปัญหานี้คือถ้าเกิดไฟฟ้าดับเมื่อไหร่ไอ้ผลที่ตามมาก็คือนั่นแหละผลที่ตามมาคือไฟดับทั้งระบบคุณก็ต้องมีเวลามาแมนนวลชัตดาวน์หรือคุณจะสั่งชัตดาวน์จากเครื่องสำรองไฟฟ้าอัตโนมัติไปชัตดาวน์ก็ได้แต่ไอ้แบบนั้นเนี่ยกว่าจะชัตดาวน์จบอยู่ดีนะ process มันก็ยาวนานเหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยเผลอๆจะถูกดับกลางอากาศนะอันนี้ปัญหาที่เจอในห้อง data center ไม่มี power แล้วไม่มี power generator ก็คือไม่มีเครื่องปั่นไฟนะครับองค์กรที่เขาซีเรียสเขาจะมีเครื่องปั่นไฟเขาจะมีเครื่องสำรองไฟฟ้าไหมมีแต่เครื่องสำรองไฟฟ้าเนี่ยออกแบบโดยมากจะออกแบบเรื่อง power load ให้รองรับกับระบบงานมากกว่านะครับไม่ได้เน้นเรื่อง backup time ข้อแรกเนี่ยนะฮะเครื่องสำรองไฟฟ้าเนี่ยมันสำรองไฟฟ้าได้ไม่นานเมื่อไฟฟ้าดับวิธีแก้บอกไปเลยตอนนี้ก็ได้ก็คือถ้าคุณไม่มี power generator ก็คือเครื่องปั่นไฟคุณต้องทำไงฮะคุณก็ต้องเอาเลือกรุ่น UPS หรือเครื่องสำรองไฟเนี่ยนะครับที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นรุ่นที่รองรับการต่อพ่วงแบตเตอรี่ได้เขาเรียก extend battery module ได้คุณต้องเลือกแบบนั้นนะครับวิธีเลือกมันมีคลิปหนึ่งที่ผมทำเกี่ยวกับเครื่องสำรองไฟให้พวกเรากลับไปดูได้ในช่องนี้แหละจำไม่ได้ว่าคลิปว่าชื่อว่าอะไรเกี่ยวกับระบบสำรองไฟฟ้านี่แหละคุณก็สามารถคำนวณได้นะครับว่า UPS รุ่นนี้นะครับคุณอยากได้ backup time 4 ชั่วโมงมีครับลูกค้าผมมีหลายๆที่เขาไม่ได้สะดวกที่จะใช้ power generator แต่ไฟดับ maximum ขององค์กรเขาเนี่ย4 ชั่วโมงเพราะงั้นเนี่ยโซลูชันแก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือเครื่องสำรองไฟฟ้าบวกกับแบตเตอรี่ extend module นะครับอาจจะเป็นเครื่องสำรองไฟฟ้า 3,000 VA 2,700 วัตต์ก็ได้หรือ 3,000 V หรือ 5,000 VA 5,000 วัตต์หรือ 4,000 กว่าวัตต์ก็ได้แล้วแต่ต้องเป็นรุ่นที่สามารถต่อพ่วงแบตเตอรี่โมดูลได้หลายๆตัวนะครับทำไมต้องหลายตัวก็เพราะว่าต้องการสำรองไฟฟ้านานๆนะครับอย่างมาเคสที่ผมทำอาจจะมี 4-5 ตัวแบตเตอรี่โมดูล 4-5 ตัวเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะขยายระยะเวลาสำรองไฟฟ้าให้สามารถให้บริการระบบภายในห้อง Data Center ได้ยาวนานนะครับนะโอเคไหมนะครับและก็ที่สำคัญนะครับบางทีเราพูดถึงเรื่องห้อง Data Center เนี่ยถ้าไฟดับอย่าลืมนะว่าแอร์ก็ไม่ทำงาน แอร์ก็ไม่ทำงานนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาและอุปสรรคหนึ่งคือห้อง Data Center โดยทั่วไปที่เจอเนี่ยคือก็จะจัดสรรเครื่องสำรองไฟฟ้าไว้ให้กับ UPS โทษทีเครื่องสำรองไฟฟ้าหรือ UPS ให้กับพวกเซิร์ฟเวอร์แต่ไม่ได้เตรียมไว้ให้กับเครื่องพวกทำความเย็นจะเอามาผ่าน UPS มันไม่ได้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นระบบความเย็นเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันถ้าคุณซีเรียสนะครับคุณจะต้องจัดการให้มีอย่างน้อยผมว่าต้องมีเครื่องปั่นไฟให้กับไอตัวระบบแอร์นะไม่งั้นเนี่ยปัญหาที่เจอโดยมากคือระบบมันทำงานได้แต่ห้องมันร้อนเพราะระบบปรับอากาศมันก็ดับตามไฟฟ้านั่นแหละโจทย์ที่จะต้องคิดต่อโอเคไหมครับนะก็คือตรงนี้ต่อมานะครับไม่มี power generator หรือ gen ปั่นไฟนะครับการลงทุน gen ปั่นไฟมันค่อนข้างแพงเหมือนกันนะแต่อันนี้อาจจะเป็น wording ที่แบบว่าพวกเราได้ยินติดหูมานะครับ power generator ณ ปัจจุบันมีขนาดหลายขนาดนะครับอย่างเช่น10 kVA 5 kVA 10 kVA ใช่ไหมครับ20K อะไรพวกนี้มันมีนะครับซึ่งก็ดูว่าเราใช้เจเนเรเตอร์ประมาณไหนแบบไหนเจเนเรเตอร์1 เฟส 3 เฟสอะไรก็ว่าไปแต่เจเนเรเตอร์ในปัจจุบันเนี่ยที่ปั่นไฟเนี่ยมีหลากหลายราคามีหลากหลาย power load ที่มันรองรับนะครับคุณสามารถเลือกให้มันเหมาะได้เพราะงั้นถ้ามันตัวไม่ได้ใหญ่มากราคาก็ไม่ได้สูงนะราคาก็ไม่ได้สูงแต่แน่นอนมันก็ต้องมีการ maintenance ไอ้พวกนี้ด้วยเหมือนกันระบบ
power gen อย่างเช่นพวกเติมกระแสไฟฟ้าเติมน้ำมันให้เช็คความเรียบร้อย maintenance อะไรพวกนี้แต่การมี power gen จะดีมากก็ต้องมี power gen บวกการติดตั้งเข้ากับระบบไฟฟ้านะครับที่เข้าห้อง data center ให้เวลาไฟดับ power gen ทำงานติดขึ้นมาทันทีนะครับแล้วก็ระบบในห้อง data center ไม่ดับเพราะว่านะครับด้านหลังการเชื่อมต่อของพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยอุปกรณ์ในห้อง data center ทั้งหมดเนี่ยมันเรียกว่าอะไรมันอยู่หลังเครื่องสำรองไฟฟ้าโอเคไหมครับเครื่องสำรองไฟฟ้าที่ให้บริการอยู่นะครับพอมันสวอปไปเครื่องปั่นไฟไม่กี่วินาทีนะครับไฟฟ้าก็เลี้ยงเข้าเครื่องสำรองไฟฟ้าก็ทำงานต่อนะครับแล้วก็เผื่อเครื่องปั่นไฟให้กับระบบทำความเย็นภายในห้องด้วยจะดีที่สุดนะฮะต่อมาก็คือแอร์มีปัญหานะครับแอร์มีปัญหาในห้องดาเตอร์นะเรื่องไฟใช่ไหมเรื่องแอร์ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเลยนะครับก็ต้องบอกว่าทุกที่นะครับที่เจอเนี่ยเขาน้อยนักนะที่จะมีห้อง data center แบบสมัยใหม่ที่มีแอร์ต่อให้สมัยใหม่มันก็มีปัญหานะที่เป็นพวก hot containment cold containment นะครับที่เป็นตู้แล้วก็มีแพ็คเข้าใช่ไหมครับแล้วก็มีระบบทำความเย็นนะครับขั้นกลางที่เป็นตู้อินโลมันก็มีปัญหาเหมือนกันนั่นแหละไม่ใช่ว่ามีปัญหาหรอกนะครับก็จะเจอกันอยู่เอาสรุปว่าแอร์มีปัญหาเย็นไม่พอนี่อันนี้อาจจะเกิดจากการที่แน่นอนแอร์อาจจะมีปกติที่ในห้อง data center นะมันจะมีแอร์สัก2ตัวนะ2ตัวนะครับแล้วเขาจะทำการใส่พวกไทม์เมอร์นะครับที่ทำรีเลย์นะไทม์เมอร์เพื่อให้แอร์มันสลับกันทำงานปัญหาหนึ่งที่นะครับลูกค้าผมเจอปัญหาที่เกี่ยวกับแอร์นะครับปัญหาที่เกี่ยวกับแอร์อย่างที่บอกเนี่ยว่ามันก็มีปัญหานั่นแหละได้อันนึงที่กะว่าจะเล่าเมื่อกี้นะครับก็คือปัญหาของแอร์เนี่ยสมมุติมี2ตัวนะ2ตัวเวลาทำระบบความเย็นในห้อง data center เนี่ยอย่างน้อยแอร์ต้องมี2ตัวใช่ไหมแอร์มีตัวเดียวได้ไหมก็ได้แต่ก็มองเคสว่าถ้าแอร์ตัวนั้นพังหมายความว่าห้องนั้นจะร้อนขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็จะมีปัญหากับอุปกรณ์แน่นอนละอันนี้ก็จะไม่มีทางออกให้ตัวเองละวิธีแก้ปัญหาก็คือมีแอร์2ตัวแอร์2ตัวทำไงก็ต้องสลับกันทำงานเพื่อที่จะแอร์2ตัวอย่างน้อยแอร์แต่ละตัวจะต้องมี BTU นะครับความเร็วลมการให้ความเย็นที่มากเพียงพอมากกว่าความร้อนที่มันเกิดขึ้นในห้องเพื่อให้ห้องมีความเย็นถูกไหมนะครับแต่ละตัวมี2ตัวสลับกันทำงานนะครับปัญหาที่ลูกค้าบอกผมอย่างหนึ่งคือคุณรักมันปัญหามันคือว่าแอร์เนี่ยตัวที่มันทำงานเสียนะครับมันทำงานเสียผลลัพธ์ก็คือห้องร้อนในขณะที่มีแอร์อีก1ตัวมันดันเสียในช่วงเวลาที่อย่างเช่น IT ไม่ได้มาที่ออฟฟิศหรือตอนเย็นหลังเลิกงานอาจจะไม่ได้มีระบบมอนิเตอร์ขนาดนั้นปรากฏว่าแอร์ตัวที่1ที่ทำงานอยู่ Active พังนะครับแอร์ตัวที่2ไม่ได้เสียแต่มันไม่ได้อัตโนมัติทันทีเพราะว่าอะไรมันถูกตั้งไทม์เมอร์มันคือ static ใช่ไหมนะครับแอร์ตัวตอนเย็นที่ทำงานอยู่อาจจะเสีย4 ทุ่มแอร์อีกตัวจะทำงานก็ต่อเมื่อพรุ่งนี้เช้านี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะต่อให้เลือกแอร์ยี่ห้อดีมันก็มีปัญหานี้วิธีการที่แก้คืออะไรนะครับจริงๆเนี่ยวิธีแบบที่1ก็คือมีแอร์3ตัวนะครับที่จัดการเรื่องเวลาที่แบบจริงๆแอร์3ตัวก็อาจจะไม่แก้ปัญหานะถ้าเป็นการตั้งไทม์เมอร์นะครับที่เป็นการตั้งไทม์เมอร์นะเพราะมันไม่มีระบบอัตโนมัติว่าเช็คแอร์ตัวที่1เสียแอร์ตัวที่2ออนอะไรเงี้ยมันไม่ได้ไดนามิกขนาดนั้นมีแอร์ตัวที่3ก็อาจจะไม่ช่วยอะไรนะครับอาจจะช่วยได้บ้างอย่างเช่นทำงานกะละ8 ชั่วโมงนะทำงานกะละ8 ชั่วโมงเป็นต้นนะถ้าทำได้ก็อาจจะช่วยได้ก็ได้เพราะมันจะลดเรื่องว่าแอร์ตัวที่1เสียแล้วก็ระยะเวลาที่มันเสียแล้วเกิดความร้อนในห้อง data center อาจจะสั้นเป็นต้นแต่จะคุ้มหรือเปล่าต้องดู
อีกวิธีหนึ่งต้องตัดสินใจเลยมีแอร์2ตัวไม่ต้องมีไทม์เมอร์ไม่ต้องมีไทม์เมอร์ก็คือเปิดไปเลย24ชั่วโมงเท่ากันก็ต้องตัดสินใจเสียก็เสีย1ตัวก็ยังมีอีก1ตัวทำงานโดยที่ไม่มีช่วงเวลาที่ขาดตอนนี่ไงอันนี้ก็น่าสนใจซึ่งอันนี้ลูกค้าผมเขาบอกว่าเขาจะใช้โซลูชันนี้ผมก็เห็นด้วยนะการมีไทม์เมอร์อะไรต่างๆสวิตช์กันสลับกันอีกมันก็ดีแหละเพราะมันจะทำให้นะครับใช้แค่แอร์1ตัวก็เย็นแล้วแต่พอแอร์ตัวนั้นพังกับกลายเป็นว่ากว่ามันจะทำการสลับไปใช้อีกตัวหนึ่งที่มันไม่เสียมันอีกหลายชั่วโมงห้องData Centerก็ร้อนอย่างกับไฟไหม้แล้วล่ะนะครับโอเคไหมเข้าใจใช่ไหมฮะพวกนี้ส่วนความเย็นไม่พอเนี่ยจริงๆอาจจะไม่ค่อยเจอปัญหานะครับเพราะว่าปกติเวลาคำนวณ BTU ก็ต้องดูขนาดห้องอันดับแรกขนาดห้องกว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหมครับอันที่2ก็คือว่าดูว่าไอ้พวกอุปกรณ์เนี่ยในห้องเนี่ยมันสร้างความร้อนขนาดไหนอะไรพวกนี้ด้วยนะอุปกรณ์มันเยอะขนาดไหนนะครับก็มีส่วนประกอบในการพิจารณาเรื่องพวกแอร์เนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นในห้องData Centerนี่นะเรื่องไฟดับบ่อยๆอันที่2ไฟดับบ่อยแล้วมีเครื่องสำรองไฟก็จริงแต่เครื่องสำรองไฟสำรองได้แป๊บเดียวหรือมีเครื่องสำรองไฟก็จริงให้บริการเซิร์ฟเวอร์ได้อุปกรณ์ IT ได้แต่แอร์ไม่มีนะครับขยับมาหน่อยก็มี power generator ก็จะดีขึ้นแต่ไม่มีก็ต้องลงทุนเพิ่มนี่ไงครับใช่ไหมครับก็ต้องลงทุนเพิ่ม generator ก็มีหลายขนาดอย่างที่บอกครับค่าติดตั้งก็ต้องมีค่าติดตั้งด้วยนะครับค่าดูแล maintenance บำรุงรักษาก็ต้องมีด้วยค่าเติมน้ำมันคนดูแลระบบ generator ด้วยแอร์ก็เหมือนกันแหละนะครับขนาดแอร์ในห้อง Data Center ที่มันเป็นแอร์พวก high end ที่เป็น enterprise data center หน่อยมันก็พังได้นะครับมันก็พังได้แอร์พวกนั้นอาจจะเป็นพวก precision air มีพัดลมหมุนเร็วหมุนช้าได้ตามว่าห้องร้อนห้องเย็นอะไรก็ว่าไปก็ปรับก็เสียเหมือนกันแหละครับบอกเลยยังไงก็ต้องเป็นmaintenanceนะครับอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นในห้อง Data Center นะครับอีกอันนึงก็คือไม่มีระบบแจ้งเตือนว่าแอร์เสียหรืออะไรพวกนี้มันเลยแอคชั่นไม่ทันนะครับระบบที่แจ้งเตือนพวกนี้อย่างเช่นแอร์เสียหยดน้ำหยดหรือเกิดอาการต่างๆในห้อง Data Center นี่ถามว่าถ้าไม่มีก็เหมือนเราตาบอดคือเราอาจจะมีกล้องส่องภายในห้อง Data Center แต่เราอาจจะไม่รู้ว่าแอร์เสียนะครับบางที่เนี่ยเขาเอากล้องส่องในห้อง Data Center แล้วก็ส่องไปยังอะไรนะฝั่งแอร์เขาจะเอากระดาษหรืออะไรพลาสติกไปติดตรงที่แอร์ไปติดตรงแอร์นะครับถ้ามันมีสวิงปิวอยู่ก็แสดงว่าแอร์ทำงานปกติอันนี้ใช้แบบนี้ก็มีแต่ว่าพอไม่มีระบบแจ้งเตือนไอ้แบบนั้นมันก็แบบพอแอพพลายใช้ได้นะแต่ว่ามันก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับเพราะงั้นการที่ไม่มีระบบแจ้งเตือนหรือ monitoring ห้อง Data Center นี่ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ไม่ค่อยมีกันโอเคไหมครับจะรู้ก็ต่อเมื่อตัวเองเข้าไป access ห้อง Data Center นะครับจริงๆระบบที่มัน monitoring แบบนี้ผมก็ได้ให้บริการลูกค้าผมอยู่นะครับก็จะรู้อาการเลยแหละว่าด้านหน้าแหลกเป็นยังไงหลังแหลกเป็นยังไงใช่ไหมครับถ้าเกิดแอร์มีปัญหาแน่นอนมันจะแจ้งเตือนมาเราจะรู้แล้วเราจะต้องแอคชั่นอะไรต่อไปเป็นต้นนะครับแล้วก็ในโซลูชันที่ว่าไอแอร์เสียหรือเรื่องต่างเสียเนี่ยมันก็ต้องมีคนได้รับเวรได้รับกรรมไม่ใช่มีหน้าที่ในการ monitoring data center จะต้องมี data center man คอย monitoring data center อยู่เพราะงั้นเนี่ยกับการที่เกิดมีปัญหาแอร์เสีย1ตัวกว่าจะรู้แล้วมาแอคชั่นเนี่ยก็จะน้อยลงได้ก็ต้องมีระบบ monitoring นี่แหละที่มันจะทำให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นเพราะเราจะได้รู้สถานการณ์แล้วเราก็มี action plan ใช่ไหมครับที่จะทำงานจัดการปัญหานั้นได้นะครับไม่มีผังระบบต่างๆหรือมีแต่ไม่อัปเดตนี่เยอะมากเลยผังระบบต่างๆผังระบบสำรองไฟผังระบบเน็ตเวิร์กผังระบบเซิร์ฟเวอร์ผังแอร์ผังอาคารผังที่เกี่ยวข้องกับห้อง Data Center ไม่มีสักอันนะครับผังไฟขาเข้าจากข้างนอกเข้ามายังเมนตู้โหลดเมนในห้องก็ไม่มีหรืออะไรพวกนี้นะครับหรือในตู้โหลดเมนเซอร์กิตเบรกเกอร์ต่างๆก็ไม่ได้เขียนอะไรอธิบายไว้ไม่รู้อะไรไปไหนต่างๆต้องมาคอยเทสก็ต้องเทสนะครับไอ้พวกนี้การที่ไม่โทษทีนะการที่ไม่มีไอ้พวกนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันทำให้เราจัดการระบบยากมากนะครับแล้วก็อาจจะผิดพลาดได้เนี่ยปัญหาเลยคุณมีปัญหาแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับ
เนี่ยไม่มีผังระบบต่างๆไม่มีเลยนะครับไม่เคยทำเลยไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนก็มีเหมือนกันแล้วก็มีแต่ไม่อัปเดตเป็นต้นนะในเมื่อรู้ปัญหาเยอะแยะมากมายขนาดนี้ทำไมไม่แก้ปัญหาล่ะติดอะไรอุปสรรคคืออะไรกันแน่อะไรฮะบอกเลยครับอันที่หนึ่งเลยความรู้ความเข้าใจอุปสรรคอันหนึ่งผมไม่ได้เขียนในคำตอบนี้หลังจากนี้หรอกนะอันหนึ่งเลยความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลระบบห้อง Data Center ว่าจะต้องดูอะไรบ้างระบบที่มันควรจะเป็นยังไงบ้างอันที่หนึ่งนะครับพอเข้าใจเราก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรและวิธีการป้องกันปัญหาคืออะไรนะครับถ้ามันไม่เกิดปัญหาเราก็จะไม่ทำอะไรใช่ไหมครับถ้าเกิดปัญหาเราถึงจะมารู้ว่าเราต้องแก้นั่นนู่นนี่นะตามสถานการณ์ตามหน้างานที่มันเกิดมักจะเป็นอย่างนั้นซะส่วนใหญ่นะวิธีแก้ปัญหาก็คือเราก็ต้อง proactive กว่าระบบที่มันเป็นอยู่ก็คือมีความเข้าใจมีความรู้และต้องรู้ว่าระบบนี้มันควรจะเป็นอย่างไรภายใต้สถานการณ์ของแต่ละองค์กรแต่ละที่ใช่ไหมครับเพราะแต่ละที่ไม่เหมือนกันไงนะครับอีกอันนึงต่อมาคือเรื่องบัดเจ็ตนั่นแหละนะครับบัดเจ็ตเนี่ยผมเชื่อว่าทุกองค์กรมีนะแต่จะมีมากมีน้อยเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันลงไปแต่การที่เราเองเนี่ยพอไม่เข้าใจเราไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรเนี่ยหรือต้อง provisioning ต้อง provision จัดเตรียมอะไรให้เหมาะสมอันนี้ก็เป็นอุปสรรคหนึ่งนะครับเพราะงั้นหน้าที่ของเราก็คือหนึ่งต้องมีความเข้าใจในการดูแลIT ข้างในระบบต่างๆก็ต้องมีความเข้าใจแต่ว่าห้อง Data Center เราก็ต้องมีความเข้าใจเพราะว่าไอ้ระบบต่างๆที่มันรันได้เนี่ยนะมันก็นี่แหละมันก็คือห้อง Data Center มันก็ต้องไปได้ไฟได้ไฟเพียงพอเกิดไฟดับนั่นโน่นนี่ต่างมีไฟหล่อเลี้ยงแม้กระทั่งไฟดับห้อง Data Center ไม่ควรจะไฟดับบ่อยๆไม่ควรจะเกิดไฟกระชากใช่ไหมครับควรจะมีเครื่องสำรองไฟที่สำรองไฟได้ยาวนานถ้าคุณไม่มี power gen ถ้าคุณลงทุนได้ก็ลงทุน power gen ระบบแอร์คุณก็ต้องทำให้มันเย็นถ้าไฟดับแอร์ก็ควรจะเย็นเพราะงั้นจะต้องมีระบบไฟหล่อเลี้ยงแอร์อะไรพวกนี้ระบบเคเบิลต่างๆคุณจะต้องมีการทำจัดไดแกรมต่างๆทำแผนผังไวริ่งใหม่ซะอย่าให้มันรกลุงลังอะไรพวกนี้นั่นแหละนะครับในเมื่อรู้ปัญหาคนที่ดูแลห้อง IT ห้อง Data Center มันจะต้องมีคนรับผิดชอบหลักๆ1คนที่จะดูไอ้พวกนี้เป็นแล้วก็ควรจะหาระบบ monitoring ห้อง Data Center ของตัวเองอย่างไรความเย็นอะไรต่างๆหรือแม้ smoke detection detect น้ำรั่วน้ำไหลไหมเดี๋ยวมันมีปัญหากับระบบข้างในนะช็อตหรืออะไรพวกนี้นะครับเป็นต้นนะนั่นแหละรู้เยอะก็นะครับแนวทางแก้ปัญหาที่ผมบอกก็คือว่าเราเองจะต้องให้ความสำคัญเรียนรู้เข้าใจระบบตัวเองจัดทำอะไรต่างๆที่มันนี่ฮะเนี่ยที่ผมรีเสิร์ชมาทำตรงข้ามซะนะครับไม่มีแผนผังระบบไม่มีการอัปเดตก็ต้องมีแผนผังระบบที่อัปเดตนะจะได้รู้ว่าระบบอะไรต่างๆเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะตรงนี้ถ้าจะต้องเมนเทนแนนซ์มันจะมีผลกับส่วนไหนบ้างมันมีผลกับทั้งหมดเลยหรือเปล่าหรือแค่บางส่วนจะได้วางแผนการจัดการระบบ IT ได้อย่างถูกต้อง professional โอเคไหมนั่นแหละนะอันนี้ตัวอย่างผังเนี่ยผังนะครับผังเนี่ยผมก็จะรู้อันนี้ให้ดูตัวอย่างว่าผังห้อง Data Center ใหม่มีตู้กี่ตู้มีแอร์ด้านหน้ากี่ตัวอันนี้แอร์แบบตั้งคู่นะมีเครื่องสำรองไฟอยู่ตรงนี้นะเข้ามานะมีนะครับมีเครื่องสำรองไฟอยู่ตรงนี้เครื่องสำรองไฟก็มีแบตเตอรี่ extend module นี่มีเครื่องสำรองไฟ2ตัวเผื่อตัวหนึ่งพังอีกตัวหนึ่งยังทำงานได้รองรับโหลดได้อะไรก็ว่าไปแอร์ข้างหน้า2ตัวเป่าด้านหน้าเลยตู้แหลก3ตู้นะครับตู้นี้เน็ตเวิร์กตู้นี้เซิร์ฟเวอร์ตู้นี้อีกระบบหนึ่งอะไรก็ว่าไปนะอันนี้ก็ต้องเป็นแผนผังนะครับถ้าจะให้ดีข้างในตู้ก็ต้องไปทำคุณเคยเห็นไหมว่าเขาสามารถจัดแล้วก็ใส่อุปกรณ์ในแลกแล้วก็ในแลกแต่ละยูที่ใส่ตำแหน่งที่ใส่เขาสามารถที่จะใส่อินโฟเมชันได้ว่าเซิร์ฟเวอร์รุ่นนี้ติดตั้งอยู่เซอร์วิสแท็กอะไรหรือ serial number อะไรสามารถ monitoring ได้ใน data center เลยเขาเรียกว่า data center information management DSIM นะ DSIM ที่ชื่อ DSIM มันมี Open DSIM ด้วยนะถ้าคุณทำตั้งใจดีคุณจะสามารถเห็นรายละเอียดอุปกรณ์ทุกอุปกรณ์ว่ามันคืออะไรในตู้นะครับเพื่อเนี่ยดู workload ไฟฟ้าได้ด้วยว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้กินไฟเท่าไหร่กี่วัตต์ณตอนนี้เป็นต้นทำได้ให้ดูคร่าวๆอันนี้แผนผังระบบไฟมีเซอร์กิตเบรกเกอร์ไหนเซอร์กิตเบรกเกอร์จากตรงนี้วิ่งมา UPS เข้า UPS แล้วพอออกจาก UPS มีกระจายเบรกเกอร์ย่อยยังไงเบ
เบรกเกอร์ย่อยแต่ละอันไปยัง PDU ไปยังไอหัวจรวดใช่ไหมเนี่ยปลั๊กหัวจรวดยังไงที่เตรียมเสียบไว้ไอ PDU ข้างหลังตู้แหลกมี2ฝั่งซ้ายขวานะครับก็เสียบกับไอตัวหัวจรวดที่กระจายโหลดมาแล้วเนี่ยต่างๆแบบเนี้ยคุณก็ต้องมีสายไหนไปสายไหนคุณจะให้รู้ไงเรื่องจัดการไฟฟ้ามันกี่แอมป์กันแน่อันนี้32แอมป์อันนี้6แอมป์เป็นต้นนะครับอันนี้ให้ดูนะเนี่ยลูกไหนนะครับลูกไหน32แอมป์เข้า UPS เข้าตรงไหน UPS ขาออกตรงไหนเข้ามาเบรกเกอร์อะไรนี่ครับเนี่ยก็มีเรื่องนี้ไหมเนี่ยUPS 1เนี่ยก็มาเงี้ยขาเอาพุทเนี่ยขาอินพุตก็อย่างเงี้ยนะขาเอาพุทมาเงี้ยมาเบรกเกอร์เนี่ยก็มีสกิทเบรกเกอร์ย่อยๆอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยห้อง Data Center ทำ Red Fall ไหมอันนี้ตัวอย่างทำ Red Fall เพื่อกระจายน้ำหนักอาจจะมีอุปกรณ์อะไรที่หนักมากนะครับ strength ของพื้นมันอาจจะไม่ได้ก็ต้องมีพวกกระจายน้ำหนักเข้าช่วยแผนผัง Y-way ก็ต้องมีแผนผัง Y-way มันเป็นไหนกันแน่สายสื่อสารสายไฟแยกกันเนี่ยอันนี้เป็นต้นเนี่ยครับอันนี้อาจจะไม่ใช่ห้อง Data Center แบบวิสมาลาที่แบบเป็น Hot Containment Cold Containment นะของแบรนด์ดัง ABC ของ Delta ของ Vertiv อะไรพวกนี้นะไม่ใช่แบบนั้นนะอันนั้นก็ทำได้ถ้ามีตังค์นะถ้าไม่มีตังค์ก็ต้องโดยมากองค์กรต่างๆที่ผมเห็น 90% ขึ้นเนี่ยก็เป็นห้องแบบนี้หรือห้องที่มีห้องสี่เหลี่ยมไม่เฉยแล้วเอาตู้แหลกไปวางแล้วก็อย่างที่เห็นรกๆกันแหละนะครับตู้แหลกก็ควรจะให้ความสำคัญนะคือตู้แหลกเองเนี่ยแต่ถ้าคุณจัดปกติตู้แหลกมันจะหน้ากว้าง60เซนหรือ19นิ้วอะนะครับผมแนะนำว่าถ้าคุณซื้อตู้แหลกนะคุณควรจะซื้อหน้ากว้างสัก80เซนมันจะได้มีบริเวณด้านข้างเนี่ยเพื่อเอาไว้จัดการเรื่องสายปัญหาของสายคือตู้มันเล็กมันไม่สามารถที่จะไวริ่งสายได้สะดวกใช่ไหมคุณก็ต้องเนี่ยตู้แหลกควรจะกว้างหน่อย80เซนและลึกหน่อย110เซนและตู้แหลกเนี่ยนะครับบานหน้าอาจจะเป็นบานกว้างสมมติไอเนี่ยบานกว้าง80เซนด้านหลังควรจะเป็นประตูที่เปิดเหมือนประตูตู้นะครับแบบด้านหน้านี่คือประตูตู้เย็นเปิดทั้งบานใช่ไหมครับพอเปิดทั้งบานสวิงใหญ่ๆมันจะกินพื้นที่อย่างหน้ากว้าง80เซนมันก็ต้องกินพื้นที่80เซนคุณต้องมีพื้นที่ด้านหน้าอย่างน้อย80เซนเพื่อที่จะให้ประตูมันเปิดได้มันกินพื้นที่พอสมควรด้านหน้านะครับแล้วคุณต้องมาเผื่อด้านหลังไว้อีก80เซนกลายเป็นว่าประตูคุณ80เซนด้านหลังคุณ80เซนตู้110เซนมันกี่เมตรล่ะครับมันกินพื้นที่มากเลยในห้องคุณจะต้องเตรียมห้องใหญ่เกินไปอย่างเคสเนี้ยด้านหน้ามันอาจจะเป็น80ก็จริงแต่ด้านหลังมันเป็นบานคู่เปิดบานคู่เหมือนตู้กับข้าวเปิดออกมาตู้กับข้าวสมัยโบราณเปิดออกมา2ฝั่งก็ด้านหลังก็40เซน50เซนต้องเผื่อระยะไว้สักประมาณ50เซนก็พอไม่ใช่80เซนเห็นไหมมันก็ช่วยเรื่องพื้นที่ในห้องได้พอสมควรนะครับนะเนี่ยไอ้ตรงนี้ไอ้ห้องนี้ที่เคยอันนี้คือรูปที่ออกแบบให้ลูกค้าเป็นห้อง Data Center นะครับที่คัสตอมไมซ์นะก็ด้านนอกก็จะเป็นเครื่องสำรองไฟฟ้านะครับเครื่องสำรองไฟฟ้าก็ตัว 6,000 VA ก็มีตัวแม่และ extension battery ตัวแม่ extension battery ลักษณะการดีไซน์แบบนี้คือ 2N นะครับไม่ใช่ต่อแบบ parallel กันนะ 2N นะครับเพราะงั้น 6,000 ตัวใดตัวหนึ่งมันเสียอย่างน้อยอีกตัวหนึ่งก็ยังใช้งานได้นะครับแล้วก็เกลี่ยโหลดด้วยให้นะครับ PDU หลังตู้แหลกมันมีซ้ายขวาใช่ไหมครับนั่นแหละก็เกลี่ยโหลดไปให้มันจะได้ใช้โหลดทั้ง2เครื่องสำรองไฟนะแล้วก็ต้องไปเซตเซิร์ฟเวอร์ด้วยในระบบพวกเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้มันสามารถเซตได้ว่ามันจะเป็น redundant power supply ไอ้พวกนี้มันสามารถเซต active ของ power supply ที่มันเป็น redundant ได้ว่ามันจะ primary อันไหน secondary อันไหนโอเคไหมครับเพื่อที่จะให้โหลดนี้มันมาลงที่เนี่ย UPS กับไฟฟ้าเนี่ยได้อย่างเหมาะสมนะระบบแอร์เนี่ยครับคุณก็ต้องมีผังไฟแอร์เป็นต้นนะครับนะพอติดอันนี้คือ before นี่ไหม before after ใช่ไหมเนี่ยอันนี้สายระยุงระยาง after เป็นยังไงนี่ฮะสวยงามเห็นไหมครับสวยงามก็ทำได้อันนี้ราคาไม่ได้สูงเป็น9ล้าน10ล้าน7ล้าน8ล้าน9ล้าน10ล้านไม่ใช่อย่างนั้นราคานั่นมากแล้วแต่ว่าคุณจะไปยังไงเป็นต้นอันนี้
เล่าให้ฟังเป็นรายละเอียดจะได้มีความรู้นะครับนี่ฮะเสร็จแล้วก็ในห้องเป็นแบบนี้นะครับในห้องเป็นแบบนี้เห็นหน้าตู้แหลกเห็นไหมด้านหลังตู้แหลกมันเป็นตู้มันเป็นบานสองประตูเปิดจึ๊บนะมันก็ประหยัดพื้นที่ใช่ไหมนะครับไอ้เลดฟอนนี่มันเป็นเลดฟอนน่าจะสัก60 เซนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตู้นี่มันสัก40 เซนมันก็เปิดได้กินพื้นที่ด้านหลังนิดเดียวข้างบนก็เดินระบบไฟฟ้าจากเครื่องสำรองไฟฟ้าจากมาแล้วมามีเมนเบรกเกอร์ใช่ไหมครับแล้วก็มีนี่ไงเนี่ยมีหัวจรวดไว้รอเป็นไงฮะไว้รออันนี้คือ2ตู้แหลกอีก1ตู้แหลกยังไม่มาเนี่ยในเคสนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยทำเสร็จแล้วก็ไวริ่งเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมาทันทีเลยนะฮะอันนี้คือหน้าโทษทีนะหน้าตู้แหลกเห็นไหมหน้าตู้แหลกมันเป็น80 เซนมันถึงมีพื้นที่ในการไวริ่งแบบนี้นะครับอันนี้อาจจะไม่ได้สวยวิสมาหลาหรอกแต่ความเป็นระเบียบกับความเป็นซิสเต็มและก็มีแผนผังกำกับมีครบนะครับอันนี้เอามาให้พวกเราดูเป็นความรู้นะครับอันนี้ก็คือแอร์ที่อยู่หน้าห้องนะครับแล้วแต่นะจะเปิดพร้อมกัน2ตัวหรือจะเปิดแล้วแต่เลยได้หมดในออปชันที่ทำให้เนี่ยนะครับอันนี้คือเครื่องสำรองไฟฟ้านะฮะก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะน่าจบเพียงเท่านี้เรื่องห้อง Data Center นะครับว่าปัญหามันมีอะไรบ้างจะแก้ปัญหาหรืออย่างแนวทางควรจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงอาจจะมีเรื่องอื่นมาเล่าให้ฟังโดยเฉพาะเรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องพวกสายไฟเบอร์ออปติกหรือพวกไฟเบอร์ออปติกเน็ตเวิร์กต่างๆที่มีการเชื่อมกันเป็นอย่างไรอะไรพวกนี้เดี๋ยวอาจจะมาคุยให้ฟังในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะเจอกันใน EP หน้าครับไม่ใช่ EP หน้าสิเจอกันในหัวเรื่องต่อไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Tech Adopt ไว้ด้วยแล้วกันครับสวัสดีครับ